ซื้ออาหารช้างมาอยู่ที่ต่างชาตินะคะ อยู่ที่ปางช้าง ก็จะไปซื้ออะไร อาหารช้างให้ช้างกินนะ โอเคก็ไปเลย ไ